วันนี้เราจะมาซ่อมมันเป็นตัวรับสัญญาณ XLR ที่อยู่ท้าย power amp ปกติมันอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือท้าย power amp นะปกติมันอยู่อย่างนี้แหละตัวเนี้ยมีปัญหาก็คือมันไม่ล็อกและเวลาดึงหัว XLR ก็ไม่ต้องกดหมายถึงอย่างเงี้ยหัว XLR เสียบเข้าไปปุ๊บปกติมันจะต้องล็อกไงเนี่ยมันดึงออกได้เลยเนี่ยมันดึงออกได้เลยอันนี้คือผมถอดออกมานะอันนี้ตัวเนี้ยยังดีอยู่ให้ดูปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ยเสียบปุ๊บฟังเสียงก็รู้แล้วเนี่ยมันดึงไม่ออกมันจะต้องกดพอกดปุ๊บมันจะดึงออกเนี่ยพอกดปุ๊บมันจะดึงออกเลยแต่ตัวที่ผมถอดมามันไม่ล็อกและก็ไม่ต้องกดคือด้านในเนี่ยมันไม่ได้ใช้กลไกอะไรทางไฟฟ้าอะไรมันจะใช้แบบเหล็กงอเจอกันอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะต้องดึงมันออกมาดึงมาเลยเนี่ยผมดึงออกมาแล้วมันก็จะมีไอ้ไส้ในอยู่นี่อีกอันหนึ่งไอ้ไส้ในเล็กๆเนี่ยให้เราดึงออกมาเนี่ยเราก็จะได้มันมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในรูนี่แหละคือผมจะเล่าให้ฟังลองดูหัว XLR เนี่ยมันจะมีรูเนี่ยจะมีรูเห็นไหมรูเนี่ยส่วนรุ่นนี้ไม่มีรูนะแต่มันจะมีล็อกอยู่ด้านในจะมีร่องมันจะเป็นขยึกวิธีการของมันก็คือที่มันจะทำให้ล็อกตัวไส้ในที่ผมทอดมาอันที่2นะเนี่ยมันจะมีเขี้ยวเห็นไหมไม่ใช่อันเดสูงนี้นะเนี่ย2อันเนี่ยที่เป็นเดมันเป็นเขี้ยวมันจะอยู่ลักษณะนี้เวลามันมาเจอกันอันนี้ตัวที่มันมีขยึกอยู่ด้านในนะเขี้ยวเนี่ยมันจะคอยล็อกไอ้ขยึกไว้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ยมันจะล็อกไว้และส่วนอันที่เป็นรูมันจะล็อกรูไว้ไม่ให้มันหลุดไงตอนที่เราจะทำให้หลุดเราก็แค่ดันตรงเนี้ยตึ๊กไอ้เหล็กตัวเนี่ยเหล็กตัวที่มันมีไว้กดมันจะมีเนี่ยเห็นไหมนี่แหละขยึกเนี้ยมันจะมากดไอ้ติ่งเนี่ยติ่งสูงเนี่ยมันจะกดติ่งนี้ทำให้เขี้ยวเนี่ยมันโดนกดพอโดนกดปุ๊บหัว XLR ก็จะถอดได้แต่ทีนี้ที่มันไม่ล็อกไอ้ตัวนี้มันน่าจะอ่อนไปจะใช้วิธีดัดมันขึ้นมาคือดึงมันขึ้นมานิดนึงแหละให้เขี้ยวมันขึ้นมาสูงแล้วก็จะดัดไอ้ปลายนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวลองดูใส่คืนกลับที่เดิมแล้วมันใส่ยังไงวะ เหมือนจะได้นะผมว่าได้ป่าววะเดี๋ยวลองดูเลยเฮ้ยโอ้โหเหมือนเดิมเหมือนเดิมต้องดัดเพิ่มอีกงั้นดัดเพิ่มนะดัดขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาเพิ่มลองดูอีกทีผมว่าน่าจะได้แล้วเพราะว่าผมดัดขึ้นมาสูงมากลองดูอีกทีแน่อ๋อได้อีกยังไงวะเฮ้ยแต่มันก็แน่นพอสมควรแล้วนะนี่แน่นแล้วนะเนี่ยคงไม่มีใครดึงอะไรมากมายขนาดนี้หรอกเฮ้ยได้อยู่ว่ะเดี๋ยวพอลองแบบรูดิแบบรูแน่นเลยครับแบบรูแน่นแบบขยึกแบบเมื่อกี้ก็แน่นนะแต่ดึงเยอะๆมันหลุดแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีใครดึงเยอะขนาดนั้นลองดูอีกทีอันนี้แบบขยึกนะแบบขยึกผมว่าแน่นแล้วล่ะมันไม่มีใครดึงมากขนาดนี้มันแตกต่างจากเมื่อกี้แบบเมื่อกี้คือออกแรงดึงมันก็หลุดเลยอันนี้ต้องใช้แรงเยอะถึงจะหลุดลองกดเนี่ยนี่หลุดละใส่ไปใหม่เนี่ยได้สวยแบบนี้แน่นตึ๊กกดเนี่ยแบบลองนี่จะแน่นมากแบบขยึกแบบเมื่อกี้ยังไม่แน่นเท่าไหร่จบประมาณนี้ลองใช้ดูอาจจะผิดอาจจะถูกแต่ผมคิดว่าน่าจะถูกแหละใครทำก็ต้องน่าจะทำแบบนี้แหละลองเอาไปใช้ดูประมาณนี้